เมื่อโลกเริ่มส่งเสียงเตือนมนุษย์ถึงภัยพิบัติที่กำลังย่างไกลใกล้เข้ามามนุษยชาติจึงเริ่มตระหนักกันมากขึ้นมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีผลิตและการดำเนินชีวิตซึ่งก็ไม่ง่ายเลยสำหรับบางคนและยิ่งยากเข้าไปใหญ่หากจะให้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นกลับไปใช้ชีวิตแบบกลับสู่ธรรมชาติในแบบ 100%แต่ในทางกลับกันโลกนี้ก็ยังมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาสามารถใช้ชีวิตย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นโดยมีธรรมชาติเป็นแม่แบบสร้างโลกสีเขียวในหมู่ของพวกเขาโดยการใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดพึ่งพาตนเองทั้งในด้านพลังงานอาหารและน้ำจนทำให้เกิดรูปแบบชีวิตที่เรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดซึ่งก็จะช่วยโลกในการลดการเกิดขยะลดการใช้ทรัพยากรลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้วันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับ6ชุมชนเล็กที่เปลี่ยนโลกกันครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัดกำหนดวันเดินทางและงบได้เน้นใช้เวลากับสถานที่ให้อัธลักษณ์ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณโทร 02-047-0083 และ LINE @atalax @ARTRALUX 1. Tinker's Bubble อังกฤษ Tinker's Bubble ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นป่าบนเนินเขาเล็กๆพื้นที่100 ไร่ในเขตชนบทของซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1994 โดยกลุ่มคนที่มีแนวคิดที่คล้ายๆกันซึ่งต้องการมีชีวิตเรียบง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นพื้นที่ซึ่งปราศจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นก็คือการไม่ใช้ถ่านหินน้ำมันหรือก๊าซใดๆและหาเลี้ยงชีพโดยการปลูกป่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงผึ้งทำสวนออร์แกนิกโดยการปลูกแอปเปิลเป็นหลักเพื่อนำมาทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแอปเปิลออกขายที่นี่นั้นเป็นชุมชนที่ปฏิเสธการใช้พลังงานจากภาครัฐหรือที่เรียกกันว่า off grid พวกเขาจึงมีแผงโซลาร์เซลล์และกังหันลมไว้สำหรับผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้กันเองนอกจากนี้พลังงานส่วนใหญ่มาจากไม้ในป่าซึ่งถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับใช้ในการทำอาหารสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนี่คือที่อยู่อาศัยเชิงอนุรักษ์ต้นทุนต่ำโดยเน้นใช้วัสดุธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น2. โคโนฮานะประเทศญี่ปุ่นโคโนฮานะหรือชื่อเดิมคือฟาร์มโคโนฮานะเป็นชุมชนเกษตรที่ยั่งยืนที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1994 ตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงภูเขาไฟฟูจิในฟูจิโนมิยะชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่นบนพื้นที่100 ไร่ที่ปัจจุบันนั้นมีคนอยู่อาศัยกว่า100 คนรวมตัวกันทำการเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีทางการเกษตรปฏิเสธเทคโนโลยีดัดแปลงพันธุกรรมใดๆมีความพอเพียงทางอาหารสูงโคโนฮานะหรือที่เรียกกันในกลุ่มว่าครอบครัวโคโนฮานะได้ใช้ที่ดินฟรีจากเพื่อนบ้านในท้องถิ่นของพวกเขาซึ่งส่วนมากเป็นสังคมผู้สูงอายุมาเป็นพื้นที่ผลิตอาหารปลูกผักกว่า270ชนิดธัญพืชข้าวกว่า10ชนิดเลี้ยงไก่ไข่น้ำผึ้งบริสุทธิ์และทำมิโซะหรือเต้าเจี้ยวหมักซีอิ๊วและอาหารแปรรูปอื่นๆที่ผลิตด้วยวิธีการดั้งเดิมเพื่อใช้บริโภคภายในชุมชนสิ่งเดียวที่ชุมชนเกษตรยั่งยืนแห่งนี้ยังคงต้องซื้อคือน้ำตาลเกลือและเครื่องเทศบางชนิดเท่านั้นนอกจากนี้พวกเขายังใช้น้ำมันเทมปุระจากร้านอาหารในท้องถิ่นมารีไซเคิลเป็นเชื้อเพลิงไบโอดีเซลใช้เรียกได้ว่าที่นี่เป็นหนึ่งในชุมชนเกษตรยั่งยืนที่ใช้วิถีชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติและมีความพอเพียงที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักกันดีแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น 3. โอเคยูอัสซัมฟอนเดสดีเซลคิดาประเทศเดนมาร์กโอเคยูอัสซัมฟอนเดสดีเซลคินดาเป็นชุมชนเล็กๆที่มีประชากรราว200 คนอยู่ทางตอนเหนือของซีแลนด์ระหว่างเมืองเฟอร์เด็กซ์แวกกับเมืองฮุนดิสเตอร์ที่ประเทศเดนมาร์กเป็นชุมชนที่ยึดมั่นในแนวคิดที่ว่าบริโภคอย่างมีสติพึ่งพาตัวเองให้มากมีส่วนในการรับผิดชอบกับการบริโภคการกินการใช้จัดการกับของเสียรวมถึงการอยู่กันอย่างพึ่งพาอาศัยกันในหมู่สมาชิกของชุมชนในชุมชนแห่งนี้เจ้าของบ้านทุกคนจะมีสิทธิเฉพาะตัวบ้านเท่านั้นส่วนสวนและพื้นที่โดยรอบตัวบ้านนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของกรรมการชุมชนซึ่งตัวแทนบ้านแต่ละหลังจะต้องร่วมกันดูแลรักษาสวนและพื้นที่รอบตัวบ้านนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีสวนผักส่วนกลางที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการปลูกดูแลและสามารถเก็บไปปรุงอาหารที่บ้านได้บ้านทุกหลังในชุมชนแห่งนี้จะเน้นการก่อสร้างที่เรียบง่าย
วัสดุก่อสร้างที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุที่หาได้จากท้องถิ่นหรือเป็นวัสดุมือสองเช่นไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นซึ่งเนื้อไม้ที่คุณสมบัติช่วยป้องกันอากาศที่หนาวเย็นใช้อิฐที่ไม่ผ่านการเผาไฟทำให้บ้านอุ่นสบายนอกจากนี้ฉนวนกันความร้อนก็ใช้จากธรรมชาติอย่างก้อนฟางและพืชตระกูลปอป่านในชุมชนนั้นมีการเก็บน้ำฝนเป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับอุปโภคบริโภคแทนน้ำประปาส่วนพลังงานไฟฟ้าออฟกริดที่ใช้ภายในชุมชนทั้งหมดนั้นมาจากกังหันลมขนาดใหญ่7เครื่องซึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้450กิโลวัตต์โดยมากกว่าความต้องการของครัวเรือนทั้งหมดในชุมชนพลังงานส่วนที่เหลือจึงนำไปขายให้กับชุมชนใกล้เคียงและเป็นรายได้กลับเข้าสู่ชุมชนเรียกได้ว่าที่นี่เป็นหนึ่งในชุมชนพึ่งพาตัวเองที่มีศูนย์บริหารจัดการขยะมีร้านจำหน่ายสินค้ารีไซเคิลเป็นชุมชนที่มีระบบจัดการกับของเสียจากครัวเรือนที่มีประสิทธิภาพอีกแห่ง4. ฟินฮอร์น สกอตแลนด์ฟินฮอร์นเป็นชุมชนที่ก่อตั้งมายาวนาน60กว่าปีจากจุดเริ่มต้นซึ่งเป็นชุมชนที่เป็นที่สนใจของเหล่าบุปผาชนพอการเวลาผ่านไปชุมชนฟินฮอร์นแห่งนี้ก็เริ่มกลายเป็นชุมชนนิเวศวิถีที่สมบูรณ์แบบจนสหประชาชาติยกย่องให้เป็น the best practice in improving the living environment เมื่อปี 1999คนในชุมชนแห่งนี้จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉลี่ยน้อยกว่าคนภายนอกทั่วไปครึ่งหนึ่งมีการสร้างบ้านเชิงนิเวศที่ผนังห้องสามารถถ่ายเทอากาศได้วัสดุที่ใช้ไม่มีพิษไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเมื่อเข้าไปอยู่ข้างในให้ความรู้สึกโปร่งสบายมีแผงโซลาร์เซลล์กังหันลม4ตัวสำหรับการผลิตไฟฟ้าใช้เองนอกจากนี้ยังมีระบบบำบัดน้ำเสียอันชาญฉลาดซึ่งเป็นระบบแรกในยุโรปโดยการให้น้ำทิ้งไหลผ่านเรือนกระจกที่ปลูกต้นไม้มีพืชหลากหลายชนิดเพื่อให้ช่วยเป็นตัวดูดซับของเสียจากน้ำเรียกได้ว่าเป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าชุมชนฟินฮอร์นแห่งนี้นับเป็นต้นแบบของการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนในยุคแรกๆ 5. คามิกาสึญี่ปุ่นคามิกาสึเมืองเล็กๆบนเกาะชิโกกุประเทศญี่ปุ่นมีประชากรเพียง1,000 กว่าคนได้ชื่อว่าเป็นเมืองซีโร่เวสต์ที่ไม่มีถังขยะไม่มีรถขนขยะและปราศจากเตาเผาทุกคนจะทำการแยกขยะที่บ้านและนำขยะไปจัดการที่สถานีแยกขยะซึ่งจะมีการแยกขยะอีกครั้งตามประเภทที่ละเอียดมากถึง45ประเภททำให้อัตรารีไซเคิลของที่นี่สูงกว่าที่อื่นๆถึง 80% และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนนอกจากนี้เมืองคามิกาสึยังมีโรงกลั่นเบียร์คาเฟ่ร้านรักโลกชื่อดังที่สร้างมาจากวัสดุรีไซเคิลและปัจจุบันยังได้สร้างอาคารสำหรับรีไซเคิลขยะขึ้นมาใหม่ให้มีความสะดวกสบายสวยงามเมืองคามิกาสึคือหนึ่งในโมเดลเมืองต้นแบบขยะเป็นศูนย์ของโลกครับ6. อามิชสหรัฐอเมริกาภาพที่เห็นต่อไปนี้ไม่ใช่ฉากหนังหรือภาพย้อนอดีตไปเมื่อราว100 ปีก่อนแต่นี่เป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นณชุมชนชาวอามิชในรัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นชุมชนที่ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนที่ปฏิเสธเทคโนโลยีเกือบทั้งหมดชาวอามิชเป็นกลุ่มชุมชนคริสต์นิกายแอนนาแบปติสต์ที่เคร่งศาสนาจารีตประเพณีแบบดั้งเดิมดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายรักสันโดษอยู่กันอย่างสงบพึ่งพาตนเองให้คุณค่ากับชีวิตชนบทการคมนาคมยังคงใช้รถม้าเป็นพาหนะหลักทำเกษตรและปศุสัตว์ในแบบดั้งเดิมไม่ดูทีวีไม่เล่นอินเทอร์เน็ตเรียกได้ว่าพวกเขาปฏิเสธสิ่งอำนวยความสะดวกและดำเนินชีวิตเสมือนเป็นวิถีชีวิตที่ดั้งเดิมเมื่อราว100 กว่าปีที่ผ่านมาสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่จะนิยมไว้เคราแต่งกายสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีพื้นเรียบๆมีสายเอี้ยมรัดกับกางเกงใส่หมวกทรงสูงส่วนผู้หญิงนั้นก็สวมกระโปรงยาวใส่เสื้อผ้าสีเรียบๆไม่ฉูดฉาดสวมหมวกคลุมผมพวกผู้ชายมักจะทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆใช้เองภายในบ้านหรือทำขายบ้างเล็กน้อยในขณะที่ผู้หญิงก็จะรับหน้าที่แม่บ้านดูแลบ้านตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองเมื่อเด็กหนุ่มสาวอายุครบ16 ปีพวกเขาจะมีโอกาสเลือกว่าจะอยู่ในชุมชนหรือจะออกไปเผชิญโลกภายนอกหากเลือกที่จะออกไปเผชิญโลกหนุ่มสาวคนนั้นจะต้องออกจากชุมชนไปและห้ามกลับมาอีกเรียกได้ว่าคงไม่มีใครคาดคิดที่จะได้เห็นภาพแบบนี้ในขณะที่ชาวอเมริกันจำนวนมากถือว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านั้นดีกว่าเสมอ
ชุมชนทั้ง 6 แห่งนับว่าเป็นพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังพยายามช่วยกันขับเคลื่อนให้โลกใบนี้หมุนต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ